ดูแลใส่ใจปัญหาตัวเลยทุกคนถือว่าพลาดนะเพราะว่าเอาจริงๆตอนเนี้ยคือมันไม่ได้คืออย่าสวยแต่หน้านะคอก็ต้องสวยด้วยนะตัวก็ต้องสวยหัวเข่าอย่าด้านตาตุ่มอย่าหนานะคะข้อศอกอย่าดำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงเวลา เวลาแบบผู้ชายเขาเห็นเราใกล้ๆอ่ะหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเห็นหน้าเราเนียนแต่ข้อศอกหูหันมาอีกทีข้อศอกหนามากดำมากเลยไม่ได้นะทุกคน